ตอนนี้นะครับเรากำลังมุ่งหน้าไปที่สถานีรถไฟ30รังสิตครับอันนี้20ไอ้รอบก่อนลงไป40 บาทเขาไม่ได้40 บาทไม่ได้ข้าว20 บาทอันนี้ไม่ข้าวมาถึงแล้วนะครับสถานีรถไฟรังสิตก็การโดยสารกับขบวนรถธรรมดาที่207กรุงเทพปลายทางนครสวรรค์นะครับวันนี้จะไปดูกันที่สถานีรถไฟอยุธยาเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราไปต้องไปซื้อตั๋วก่อนครับสายเหนือข้างเที่ยงเชียงใหม่ครับนั่นเรือ109นะครับปลายทาง เราจะไปไหนเราจะไป ไป109หรือ207ดี 09หรือจะไป209 207แต่ว่า ขอด้านนี้ครับ 10 บาทนะเข้าไปพิเศษ บนระมัดระวังตลาดข้างทางจราจรที่1รถเร็วขบวน109กรุงเทพไปทางเชียงใหม่เข้ามาจัดเทียบปลดระหว่างตลาดด้วยครับทางจราจรที่1รถเข้าจัดเทียบปลดระหว่างตลาดด้วยครับนี่แหละครับคุณที่แคบไปเดินไปก็ได้นะครับตรงนี้แหละนี่ก็ได้ครับรถมาแล้วไม่ต้องเดินแล้วครับพื้นที่มันแคบครับอันตรายเดี๋ยวข้างในนิดนึงครับพื้นที่แคบด้วยครับอันตรายครับสายเหนือครับนี่แหละครับ อันนี้เปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับเนื่องจากขบวน109ราชามานะครับเราเลยต้องขึ้นขบวน109กันก่อนนะครับ ที่นี่สถานีรังสิตที่นี่ คันนี้ใช่ไหม รถจะเทียบทางจราจรที่1รถเร็วขบวน109จะขึ้นคันเขียวนี่ครับ ต่อไปจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีเชียงใหม่ที่ตัดใช้การโดยสารสถานีหน้าเป็นที่เรียบร้อยครับส่งยอดเป็นของท่านส่งแค่ด้านล่างรถจะเริ่มจากสถานีรังสิตอยู่ลำดับวิถีที่สถานีอยุธยาเป็นสถานีต่อไปครับ 43อยู่บนนี้43อยู่บนนี้มันจอดน้อยกว่า207อยู่แล้วไม่แน่ใจลูกมาได้อ่ะคันเขียวด้านหลังคันทำสีลูกศรทำสีลูกศรมาไอ้คันด้านหลังเราทำสีลูกศรนี่สีเขียวมีไข่คอนทำแต่ว่าคอนเนี่ยลูกศรทำแน่นอน นะ
คันเกี่ยวคันที่ผูก
ช็อกมากเว้ยต้องเห็นก็เป็นลุงปัญญาไม่ได้แล้วก็เหมือนใครวะพอหัวแล้วกับปุ๊บมาเลยภาพลุงปัญญาลอยมาเลยน่าว่าเลยไปกลับบ้านเลยไปหาตรงนี้ก่อนไปฮะขบวน109ออกจากสถานีพีอาร์เวลา 15:35 นาทีนะครับวันนี้พ่วงบชสใน183จากส่งมาด้วยนะครับอะไรให้กูถ่ายคลิปก่อนนะ กลับมาซื้อของแล้ว ถ่ายคลิปได้แค่